มาดูบ้านที่โจ๊กดีไซน์นะครับซึ่งการถ่ายบ้านช่วงหน้าฝนนี่ก็ เป็นอะไรที่พี่ก็ต้องลุ้นว่าเราจะได้ภาพที่มันแสงสวยไหมวันนี้โอเคเรามีได้ภาพแสงสวยด้วยแต่ว่าก็มีช่วงที่ฝนตกเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็จะได้เห็นอีกบรรยากาศหนึ่งของบ้านนะครับบ้านหลังนี้ครับโจ๊กให้ชื่อว่า BW House ก็คือ Black and White ครับเดี๋ยวให้เริ่มจากการเล่าแบ็กกราวน์นิดนึงครับเพราะว่าจริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้สร้างแบบเป็นหลังเดียวโดดๆนะมันมีส่วนที่เชื่อมโยงกับบ้านญาติด้วยครับจริงๆแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับหลังพี่แคปทั้งหมดเนี่ยบริเวณนี้แล้วก็บริเวณที่เป็นบ้านคุณปู่ปัจจุบันนะครับเป็นบ้านหลังเก่าเลยแล้วก็เขาก็ถามเราว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างไหมถ้าเกิดเขาต้องการบ้านที่มีความสมัยใหม่มีความโปร่งทีนี้ทำไมถึงเป็น black and white ใช่ไหมครับเพราะว่าเหมือนอาคารบ้านเดิมเลยเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยถูกตกแต่งด้วยพวกไม้เก่าไม้แดงเราก็คุยกับทางเจ้าของบ้านแหละว่าเขาอยู่กับตรงนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วเขาเห็นแต่ไม้สีแดงเยอะมากนี่หลังนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นบ้านใหม่เนี่ยเขาก็อยากให้ไม่ใช่ไม้แดงแล้วไม่ค่อยมีสีแดงละกันสีแดงน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ยังอยากให้มันเป็นบ้านที่มีความโมเดิร์นแล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ครับอันนี้เป็นโจทย์สำคัญของเราเลยว่าการที่เราเลือกใช้วัสดุที่มันมีความเป็นแบบโลหะมีความแข็งมีความสีดำขาวตัดกันนะครับแต่ทำยังไงให้บ้านนี้มันมีความอบอุ่นมันมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ครับก็คือถ้าเกิดว่าเราดูภาพเก่า before เนี่ยแสดงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยหน้าตาก็คือจะเหมือนบ้านของคุณปู่คุณย่าตอนนี้เลยคล้ายๆเลยคือเป็น2ชั้นหลังคาคือเป็นแบบก็เป็นหลังคาแบบจั่วธรรมดาครับแต่ว่ามันเปลี่ยนไปแบบนี้จริงๆมันคนละเรื่องเลยเหมือนกันนะคนละเรื่องเลยครับถ้าไม่บอกเรียกว่าไม่บอกก็ไม่รู้ดีกว่าไม่รู้เลยนึกว่านี่คือสร้างใหม่หมดเลยเราก็คงไว้แค่ฐานรากแล้วก็อาจจะมีตามกริดเสาบ้างนะใช่ครับแต่ข้างบนเรื่องของเสาต่างๆความสูงของฝ้าอะไรนี่คือเราก็คือใหม่เราเอาออกหมดเลยแล้วเราก็สามารถกำหนดใหม่ได้นะครับเรื่องความสูงเรื่องตรงก้อนนี้อยากให้สูงกว่าก้อนนี้เลยครับก็ทำใหม่หมดทีนี้ในแง่การเชื่อมโยงระหว่างคุณปู่คุณย่ากับบ้านหลังนี้เนี่ยมันต้องเชื่อมกันมากน้อยแค่ไหนอีกโจทย์หนึ่งตั้งแต่แรกเลยคือแต่ก่อนเนี่ย2หลังเนี่ยก็แทบจะเรียกว่าเป็นหลังเดียวกันนะครับที่เรามีที่จอดรถรวมอยู่ที่เดียวกันกินอาหารที่เดียวกันไลฟ์สไตล์ก็คือเขาจะอยู่ด้วยกันนะครับตั้งแต่รุ่นคุณปู่จนรุ่นลูกนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันในการที่เราจะไม่ทำให้เขาเหมือนสร้างบ้านใหม่แล้วเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เขาในสิ่งที่เขาไม่อยากเปลี่ยนนะครับตรงนี้ผมว่าการที่ครอบครัวมาอยู่รวมกันทานข้าวด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากครับงั้นก็แสดงว่าที่จอดรถตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะของบ้านหลังนี้เท่านั้นคุณปู่คุณย่าเองก็จอดตรงนี้เราก็จะต้องเดินผ่านบ้านหลังนี้ไปบ้านตัวเองใช่ครับแสดงว่า circulation ก็สำคัญนะที่เราจะคิดยังไงให้เขาเดินผ่านไปแบบอาจจะรบกวนกันก็ได้หรือไม่รบกวนกันก็ได้ใช่ครับบางบ้านเนี่ยครับก็จะมีการแยก circulation แบบไม่อยากเจอกันกับในบางบ้านเนี่ยก็อย่างบ้านหลังนี้ยกตัวอย่างก็คือจะเป็นการแยก circulation แบบอยากเจอกันอยากจะเห็นหน้ากันทุกวันอยากจะเดินผ่านกันทุกวันให้รู้ว่าใครเป็นอยู่ยังไงครับมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นตรงกลางบ้านนี้เป็นตรงกลางโอเคซึ่งอย่างตรงนี้ที่เราเห็นเราเห็นว่าเวลาจอดรถเสร็จก็จะเดินเข้าทางนี้ได้นะหรือถ้าเกิดว่าไหนฝนตกก็อาจจะเดินเนี่ยใต้เราก็เตรียมแรมไว้ให้ตรงนี้ได้ใช่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าโจ๊กดีไซน์ circulation มาอย่างไรนะครับแต่ว่าให้โจ๊กเล่าถึงด้านในนิดนึงในส่วนของ landscape เห็นว่ามีการวางต้นไม้เป็นต้นประธานไว้ต้นหนึ่งด้วยอันนี้คือต้นอะไรอันนี้เป็นต้นพูนซับครับที่เราเลือกมาเป็นต้นประธานตอนแรกในการดีไซน์เนี่ยเราก็เหมือนด้วยบ้านที่มันเป็นขาวดำแล้วก็กับผนังสีดำเงาตัวเนี้ยเราก็อยากให้มันมีสีเขียวชุ่มๆเนี่ยขึ้นมาตัดแล้วทำให้รู้สึกว่าเจ้าผนังสีดำที่เรายิงเข้ามาเนี่ยมันอยู่ในแลนด์สเคปอยู่ในหญ้าครับก็จะเป็นการเหมือนดึงธรรมชาติเข้ามาครับแล้วก็อย่างเจ้าต้นพูนซับนี่เองเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของเขาได้ทั้งเป็นต้นประธานที่สวยงามรับหน้าบ้านกับเป็นตัวกรองแดดทิศตะวันตกโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้โจ๊กพาไปดูในบ้านกันครับโอเคได้ครับคลิปนี้เรามีไทยอินด้วยนะครับ
เสียงเพลงที่ทุกคนได้ยินเมื่อกี้นี้เนี่ยดังมาจากลำโพง Harman Kardon รุ่น Aura Studio 4 ที่อยู่ข้างๆผมเครื่องนี้นี่แหละครับนี่ถือว่าเป็น1 Product ที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่างานดีไซน์ของเขาเนี่ยถือว่าเป็นไอคอนิกดีไซน์เลยหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยแล้วก็เคยเห็นลำโพงนี้ตามคาเฟ่เก๋ๆหรืออย่างบ้านที่ผมไปถ่ายมาหลายๆหลังเนี่ยก็มีเจ้าลำโพงรุ่นนี้เนี่ยประดับบ้านไว้อยู่นะครับจุดที่ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยก็คืองานดีไซน์ของเขาที่หลายๆคนดูทีแรกเนี่ยอาจจะคิดว่ามันไม่เหมือนลำโพงทั่วไปที่จะเห็นแผงหรือว่าดอกลำโพงชัดเจนนะแต่มันกลับดูเหมือนของแต่งบ้านมากกว่าบางคนอาจจะคิดว่านี่มันโคมไฟหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในแนวทางการดีไซน์ของ Harman Kardon เองเนี่ยที่เขาจะเน้นในเรื่องของความโมเดิร์นความมินิมอลเนี่ยทำให้มันสามารถจะวางไว้อยู่ในบ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลลงตัวมากๆหรือแม้ว่าถ้าเกิดว่าบ้านเราเป็นสไตล์คลาสสิกเนี่ยการที่เขาดีไซน์มามีส่วนโค้งมนแบบนี้ก็ยังพอที่จะเข้ากันกับบ้านในสไตล์คลาสสิกได้ไม่ยากนะครับเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เนี่ยก็คือการที่เขาดีไซน์มาเป็นโดมอะคริลิกใสแบบนี้แหละครับแล้วก็จะมีการผสานแพทเทิร์นไดมอนด์ทั้งบริเวณด้านบนรวมถึงด้านในด้วยนะครับอีกอย่างนึงที่อยากพูดถึงก็คือเรื่องของไฟเอฟเฟกต์สีที่อยู่ภายในเนี่ยครับมันจะมีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันถึง5แบบด้วยกันนะครับเราสามารถจะมากดเลือกได้ซึ่งไฟแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนไปตามจังหวะของเสียงเพลงครับเราสามารถจะเลือกปรับเปลี่ยนโมชั่นการเคลื่อนไหวของเขาได้นะซึ่งมันก็จะทำให้มูดโดยรวมของห้องเราเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปครับในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยต้องบอกว่าเขามีลำโพงภายในถึง6ตัวด้วยกันนะครับทำให้เสียงมันกระจายไปโดยรอบถึง360องศาเลยแล้วด้านล่างเองเนี่ยก็จะมีซับวูฟเฟอร์ที่ให้เสียงเบสแบบปึ๊บตึบแบบกระแทกใจดีทีเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้จัก Harman Kardon อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเขามีการไปโคกับแบรนด์รถยนต์หรูๆแบบหลายแบรนด์เลยนะในการที่จะผลิตเครื่องเสียงติดรถยนต์ฮะดังนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเป็นของที่แบบพรีเมียมมากๆเลยครับอีกอย่างที่อยากพูดถึงคือลำโพงรุ่นนี้เนี่ยก็ได้รางวัลทางด้านการออกแบบเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น IF Design Award Red Dot Design Award หรือว่า CES Innovation Awards นะครับแล้วก็ลำโพงของ Harman Kardon เองเนี่ยจริงๆยังมีอีกหลายดีไซน์เลยครับที่มีความน่าสนใจอย่างผมเองก็มีชอบรุ่นหนึ่งนะที่ชื่อว่า Onyx รุ่นนั้นเนี่ยจะดีไซน์มาเป็นเหมือนดาวเสาเลยฮะจะเป็นกลมๆแล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบนะแต่วันนี้เนี่ยสำหรับรุ่นที่ผมอยากจะมาแนะนำเพิ่มอีก2รุ่นเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เราสามารถพกพาไปได้จะเป็นรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับด้านหลังผมนี่คือ Harman Kardon รุ่น Go Play 3 นะครับรุ่นนี้ฟอร์มจะมีความโค้งมนดูเรียบคลีนมินิมอลนะครับแล้วก็น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 4.7 กิโลกรัมฟอร์มจะมีความเหมือนกระเป๋านิดนึงนะถ้าเกิดว่าเราใช้งานฟังอยู่ห้องด้านล่างเนี่ยแล้วอยากจะยกขึ้นไปห้องนอนด้านบนก็สามารถทำได้เลยนะครับโดยจะมี2สีให้เลือกก็คือสีเทากับสีดำครับในเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยจะเป็นแบบ 3-way speaker เลยนะครับและเราสามารถจะซื้อ2เครื่องมาวางคู่กันแล้วก็เซตให้มันเชื่อมต่อกันเป็นระบบสเตอริโอได้นะก็จะช่วยยกระดับคุณภาพเสียงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของแผงควบคุมด้านบนเนี่ยอยากจะพูดถึงมันจะมีไอคอนที่เป็นรูปโทรศัพท์ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปุ่ม play แต่ถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราฟังอยู่เนี่ยมีใครโทรศัพท์เข้ามาสามารถจะพูดคุยผ่านลำโพงได้เลยครับแล้วก็ด้านหลังเองจะมีช่องสำหรับเสียบ USB Type C ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าวันไหนมือถือเราเกิดแบตหมดขึ้นมาเนี่ยเจ้าลำโพงตัวนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนเป็น power bank ให้เราชาร์จไฟได้ด้วยครับมาถึงอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้จะเป็นน้องเล็กสุดเลยกับ Harman Kardon Luna ครับยังคงเห็นความมินิมอลในงานดีไซน์ของเขานะแล้วก็ฟอร์มจะเป็นลักษณะเหมือนแคปซูลนะครับอันนี้เนี่ยสามารถจะพกพาไปไหนมาไหนได้ฮะใส่กระเป๋าพาไปที่อื่นได้เลยนะครับจุดที่ผมชอบก็คือ texture ของเขาเนี่ยมันผลิตมาจากเส้นได้ polyester recycle นะครับซึ่งมันทำให้ตัวลำโพงเนี่ยดูมีความหรูหราแล้วรุ่นนี้เองก็จะมี2สีเช่นกันนะครับสีดำกับสีเทาสามารถจะเชื่อมต่อบลูทูธได้มี built-in battery เล่นเพลงได้นาน12ชั่วโมงกันน้ำกันฝุ่น IP67 ด้วยนะครับสามารถจะพาออกไป outdoor เวลาไปเที่ยวทะเลไปออกกำลังกายหรือวางใกล้ๆสระว่ายน้ำแบบนี้ก็ได้ครับรุ่นนี้จะซื้อ2เครื่องมาวางคู่กันแล้วเซตเป็นแบบสเตอริโอก็ได้เหมือนกันนะครับอีกอย่างที่อยากพูดถึงคือลำโพงของ Harman Kardon ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมีการนำเอาวัสดุรีไซเคิลมาใช้ในการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าอลูมิเนียมหรือว่าพลาสติกนะครับหรือแม้กระทั่งแพคเกจจิ้งของเขาเนี่ยก็เป็นกล่องกระดาษรีไซเคิลเช่นเดียวกันเราเลยเห็นว่านอกจากดีไซน์ของเขาจะเจ๋งแล้วเนี่ยเขายังใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืนหรือว่า sustainable อีกด้วยครับใครที่สนใจลำโพงของ Harman Kardon นะครับผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่ description ใต้คลิปครับนี่โจ๊กก็พาเข้ามาด้านในบ้านแล้วนะครับ
ซึ่งพื้นที่โซน living เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อกี้เราเดินมีการลดสเต็ปลงมาด้วยครับคือจริงๆอย่างโซนที่เป็นทั้งนั่งเล่นด้วยทั้งทานข้าวด้วยทั้ง pantry ครับเราดีไซน์อยากให้เขาดูเหมือนต่อเนื่องกันเลยครับเรารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นศูนย์รวมกิจกรรมของบ้านนี้นะครับพ่อแม่คุณปู่คุณย่ามานั่งกินข้าวเห็นคุณพ่อคุณแม่นั่งเล่นกับลูกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราเองก็อยากจะให้เขาเหมือนไม่มีการขวางกันในทางสายตาครับเราเลยดีไซน์ให้เจ้าตรงพื้นที่ living เนี่ยมันถูกลดระดับลงมาแล้วก็ให้เหมือนมานั่งอยู่ในหลุมที่เราจะมี eye level ที่เขาใกล้เคียงกับสระว่ายน้ำทำให้สัมผัสถึง landscape รอบๆเนี่ยมันเหมือนว่าเราเข้ามานั่งอยู่ในพื้นที่สวน landscape ก็คือระดับเวลาเรานั่งลงโซฟาเนี่ยมันจะระดับประมาณแบบสายตาเราจะใกล้พื้นดินใกล้ผิวน้ำมากขึ้นเราก็จะเห็นแล้วความเป็นสีเขียวของสวนเนี่ยเยอะขึ้นครับซึ่งอย่างวิธีการทำแบบนี้ในเชิงการรับรู้มันก็ส่งผลเยอะเหมือนกันถึงแม้ว่าสเปซที่เราอยู่ตรงนี้โหมันสูงมากนะจริงๆมันดับเบิลรูมประมาณสักกี่เมตรนะประมาณสัก6 เมตรครึ่ง7 เมตรได้โดยประมาณนะครับแต่ว่าพอเรานั่งแล้วเรารู้สึกถึงธรรมชาติโดยรอบเนี่ยใช่ครับในระยะใกล้ใช่ไม่ได้รู้สึกว่ามันห่างไม่รู้สึกว่าเราเหมือนว่าอยู่สูงกว่าสวนเราอยากให้ตัวเราเนี่ยคอนเนคกับพื้นที่โดยรอบๆสวนรอบๆนะครับแล้วก็จากการดีไซน์เนี่ยจริงๆเราก็มีการเหมือนเราจะจำกัดมุมมองแล้วกันเพราะว่าด้วยไซต์ที่เนี่ยครับเหมือนว่าเราก็ถูกล้อมรอบไปด้วยบ้านอื่นๆที่เราก็อาจจะไม่ได้อยากให้เขาเห็นเข้ามาหรือเราเห็นออกไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดสังเกตว่าเจ้าเพลนของผนังเนี่ยมันจะมีความสูงต่ำไม่เท่ากันในแต่ละด้านครับอันนี้คือลงมานิดนึงอันนี้ลงมาเยอะกว่าด้านนี้ก็จะสูงไปเลยนะครับทีนี้เราก็จะคิดจากมุมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามาใช้งานตรงนี้เนี่ยนั่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นอะไรบ้างครับอย่างเจ้าตรงนี้ที่เขาลงมาต่ำกว่าคือเราก็ไม่อยากเห็นบ้านอาคารฝั่งตรงข้ามเรานั่งอยู่เราก็จะเห็นเฉพาะกำแพงสวนที่เป็นสีเขียวตรงนี้มันก็จะดู private ขึ้นอย่างเจ้าด้านนี้เนี่ยที่จะเป็นบ้านคุณตาคุณยายแล้วก็บ้านพี่ชายเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดได้สูงขึ้นเพื่อจะเทควิวของสระว่ายน้ำได้มากขึ้นครับส่วนเจ้าด้านนี้เนี่ยจริงๆเราคิดถึงเอฟเฟกต์ว่าถ้าเกิดว่าตอนเย็นๆเนี่ยแสงเขาส่องผ่านเข้ามาเราวางต้นไม้ไว้ต้นหนึ่งเพื่อให้รู้สึกว่าเรารับรู้ถึงธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันผ่านไปแดดเข้ามาแดดก็จะสาดเข้ามาในตัวอาคารทำให้เหมือนว่าเราไม่ได้มองว่าอาคารเป็นอาคารเป็นบ้านที่มันต้องเป็นอินทีเรียที่ปิดเรามองว่าจริงๆมันคือสเปซที่เราแค่เอาเจ้าผนังต่างๆเนี่ยไปกั้นไว้แล้วก็ภายในภายนอกเนี่ยอยากให้เขารับรู้ไปตลอดว่าตั้งแต่เช้าแดดก็จะมาทางหนึ่งก็จะเข้าแบบหนึ่งมูดแบบหนึ่งกลางวันก็แบบหนึ่งตอนเย็นก็อีกแบบหนึ่งเพราะนั้นบ้านเนี่ยเขาจะมีชีวิตขึ้นมานะครับจากสภาพแสงที่มันเปลี่ยนไปครับจริงๆฝั่งนี้มองไปอ่ะมันมีตึกสูงอยู่นะเข้าใจว่าน่าจะเป็นคอนโดใช่ครับแต่ว่าต้นไม้เนี่ยมันช่วยได้ดีมากคือแทบจะบังทั้งตึกเลยใช่ครับเราก็วางไว้เลยตั้งแต่แรกคือเหมือนว่ารู้เลยว่าอันนี้ต้องมาบังแน่ๆต้องมีอะไรมาบังแน่ๆนะครับแล้วก็จะมีช่องที่เราดีไซน์ไว้ว่าในความเป็น private เนี่ยแต่เราก็ต้องการรับรู้ว่าใครไปใครมาเพราะฉะนั้นเจ้าช่องตัวเนี้ยที่เราเซตไว้ว่าระดับนี้เวลาเรานั่งโซฟาอยู่พอเรามองออกไปข้างนอกเราก็ยังเห็นคนเข้าคนออกโดยที่เขาไม่ได้เห็นเข้ามาข้างในครับซึ่งอย่างตรงบานตรงนี้ที่เมื่อกี้โจ๊กบอกคือดูเหมือนเป็นหน้าต่างแต่จริงๆมันก็เป็นระยะความสูงที่คนออกไปได้ใช่ครับคือจะบอกว่าเป็นประตูก็ได้ใช่แล้วก็มันมีมุ้งจีบด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีมุ้งจีบด้วยครับก็คือถ้าเกิดไม่อยากเปิดแอร์ก็ปิดมุ้งจีบมาก็กันมาลงแมลงได้ใช่คือจริงๆเหมือนวันแรกเลยที่เข้ามาคุยกับลูกค้าเขาก็ชอบอยู่บ้านแบบไม่ได้เปิดแอร์ทีนี้อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งเหมือนกันว่าทำยังไงให้อยู่บ้านโปร่งมีร่มเงาแล้วก็ ventilation ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเจ้าสองข้างตรงนี้เราดีไซน์ให้จริงๆเขาเปิดได้นะครับแล้ว2 บานใหญ่นี้ก็จะเปิดไปซ่อนพอดีกับบานหลังทีวีตรงนี้ก็จะเปิดได้หมดเลยเพราะนั้นเวลาที่เราใช้งานอยู่ตรงนี้เราก็จริงๆเราไม่ต้องเปิดแอร์ลมเขาก็จะเข้าออกได้ตลอดเวลาแต่ฝั่งนี้เป็นบานฟิกนะฝั่งนี้เป็นบานฟิกครับใช่โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากถามก็คือไอตัวแนวของผนังเนาะตรงนี้ที่มันต่อเนื่องเข้ามามันก็จะมีการนำวัสดุภายนอกเชื่อมต่อมาด้านในด้วยใช่ครับเราก็เหมือนไม่อยากให้มันดูเป็นอินทีเรียหรือเป็นเอ็กซ์ทีเรียอะไรครับเราก็เลยเล่นเจ้าวัสดุตัวเดียวกันเลยครับที่มันมีความเป็นแบบโลหะให้มันดูเหมือนข้างนอกกับข้างในมันเหมือนกันครับแล้วก็เราก็จะไหล
ไหลทิ่มทะลุไปกัดกับผนังแลนด์สเคปข้างนอกนะครับซึ่งผนังนั้นก็มีมันจะเหมือนจะแตะกันอยู่แต่ก็ไม่แตะอะไรกันอย่างนี้ก็ให้เหมือนว่าเราพอมองเห็นเข้าไปนะแต่ถ้าคนข้างนอกเขาจะอาจจะไม่เห็นเข้ามาครับแล้วก็นอกจากมันมาผนังระนาบนี้ก็ต่อมาตรงนี้เข้ามาเลยใช่ครับอีกจุดหนึ่งที่โจ๊กมีเล่าให้พี่ฟังก่อนหน้านี้แล้วก็คือเรื่องของการมีช่องสกายไลท์ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เราตั้งใจให้เขาดูเหมือนว่ามีอากาศมีแสงจากภายนอกเข้ามาครับคือทีนี้แต่ว่าเวลาที่เราดีไซน์สกายไลท์เนี่ยถ้ามันใหญ่เกินไปมันก็จะรบกวนเรื่องความร้อนแล้วความร้อนมันจะเข้ามาเยอะเกินครับทีนี้เราก็เลยว่าทำให้เจ้าสกายไลท์เนี่ยมันเป็นค่อนข้างดูเป็นสตริปที่กว้างพอที่จะมีเอฟเฟกต์อะไรกับแดดที่เข้ามาเวลาเขาเปลี่ยนทิศนะครับแต่ว่าก็ไม่กว้างเกินไปจนกระทั่งทำให้บ้านนี้มันร้อนจนอยู่ไม่สบายครับแต่ก็ถือว่าช่วยในเรื่องของแสงธรรมชาติที่เข้ามานะครับแล้ววันไหนที่แดดจัดเนี่ยจะเห็นเลยว่าแสงก็จะเข้ามาเป็นล้ำเลยฝั่งนี้ตอนช่วงเช้านะครับส่วนช่วงเย็นเนี่ยเงาต้นไม้ก็จะพาดมาทั้งผนังตรงนี้อันนี้จะจริงๆเอฟเฟกต์ก็ดีมากเหมือนที่เราตั้งใจไว้นะครับวันนี้บังเอิญฝนตกก็อาจจะได้เห็นกันแต่ว่าฝั่งนี้เองเขาก็จะมีการทำม่านไปด้วยใช่ไหมครับอย่างบางช่วงเราอาจจะทั้งสองฝั่งเนี่ยเราก็จะมีม่านที่เตรียมไว้ให้ครับถ้าในกรณีที่บางทีแดดมันแรงจริงๆในช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างนี้นะครับทีนี้ถามโจ๊กถึงฝั่งนี้บ้างฮะก็จะเห็นว่าดีไซน์เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีบ้านของคุณปู่คุณย่าครับอยากให้เล่าถึงเรื่องของมุมมองการเชื่อมโยงกันหรือว่าการเข้าถึงว่ามันถูกคิดมาอย่างไงโอเคครับก็จริงๆอย่างที่เราให้พี่แกฟังว่าบ้านหลังนี้แต่ก่อนก็จะเป็นบ้านที่อยู่รวมกันมีทั้งคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกชายที่เป็นเจ้าของนะครับทีนี้พอเราทำบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกชายอยู่เป็นหลักแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ย้ายไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่บ้านหลังเก่าครับแต่ว่าในแง่ของฟังก์ชันเนี่ยเราใช้ที่จอดรถร่วมกันนะครับแล้วก็ทางเจ้าของบ้านเนี่ยเวลาที่เหมือนกิจกรรมเขาเนี่ยคือทุกๆเย็นเนี่ยก็จะกินข้าวร่วมกันทั้งครอบครัวนะครับก็จะมากินที่สเปซตรงนี้นะครับที่เราเห็นกันทีนี้เราก็เลยต้องมีการดีไซน์ทางเชื่อมอาคารนะครับตอนนี้ทางเชื่อมจะมีอยู่3จุดที่เชื่อมได้ครับจุดหนึ่งตรงโถงบันไดเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเห็นพาไปดูครับจุดที่2คือตรงระเบียงนี้ครับที่เราสามารถจะเปิดประตูไปแล้วก็ให้เจ้าสระว่ายน้ำเนี่ยเหมือนเป็นจุดตัวกลางในการที่จะเหมือนเชื่อมว่าจากบ้านคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดออกประตูออกมาก็จะเห็นสระว่ายน้ำหรืออยู่ข้างในก็เห็นวิวสระว่ายน้ำได้แล้วก็เดินมาบ้านหลังนี้ครับกับอีกทางนึงเลยถ้าเกิดว่าท่านแบบเดินสวนอยู่หรือเล่นกับหลานที่สวนอยู่เราก็จะสามารถเดินออกมาทางด้านข้างอาคารได้เราออกไปได้นะครับอย่างทางตรงนี้เนี่ยเรานอกจากจะเตรียมไว้เป็นทางเดินของผู้ใช้งานในบ้านแล้วถ้าเกิดจะมีคนสวนเข้ามาที่จะเข้ามาเซอร์วิสต้นไม้เซอร์วิสสระว่ายน้ำต่างๆเราก็สามารถที่จะให้เขาเดินอ้อมโดยที่ไม่ต้องเข้าภายในตัวบ้านได้เช่นเวลาเจ้าของบ้านไม่อยู่เราก็สามารถที่จะล็อกบ้านได้แล้วก็ให้เขาทำสวนภายนอกไปครับแล้วประตูรั้วนี้ก็คือให้น้องหมาเจ้าของก็จะมีน้องหมาอยู่ก็จะเป็นส่วนที่เป็น private เวลาที่เรามีหมาอะไรเราเหมือนว่าเราอยากเห็นเขาด้วยอยู่ในความปลอดภัยเราก็จะมีการล้อมรั้วแล้วก็อยู่ในจุดที่เราเห็นเขาตลอดเวลาได้ก็คือเขาจะอยู่แค่โซนนี้นะใช่ครับแล้วก็ปล่อยเราก็มานั่งข้างในได้ครับแล้วก็ให้พูดถึงต้นไม้นิดนึงครับที่เลือกมามีต้นอะไรบ้างครับครับถ้าอย่างต้นไม้ในคอร์ดสระว่ายน้ำครับเราก็จะมีต้นไม้ทานเป็นต้นแจงนะครับเพื่อที่จะเหมือนว่าให้เขาเหมือนมีจุดนำสายตาว่าเป็นฟอร์มที่สวยนะครับแล้วก็ริมรั้วทั้งหมดเนี่ยเราจะเป็นต้นไทรเกาหลีที่ปลูกเป็นผนังแล้วก็ต้นซิลเวอร์โอ๊คที่ปลูกเพื่อเหมือนขึ้นไปบังแสงแดดบังมุมมอง privacy ต่างๆจากทางนอกบ้านนะครับซึ่งเหมือนกันเวลาที่แดดเขาส่องเข้ามาไอ้เจ้าพวกนี้มันก็จะเป็นต้นสูงที่เขาชะลูแล้วมันก็จะไหวซ้ายไหวขวามันก็จะเพิ่มความเป็นชีวิตชีวาให้สำหรับแสงเงากับแดดเข้ามาครับอีกอันนึงที่ทางเจ้าของเราชอบมากๆเลยที่เราออกแบบให้นะครับก็คือเจ้าค้ำยันต้นไม้อะไรแหละคือในวันแรกเนี่ยที่ต้นไม้เขามานะครับด้วยความที่ต้นซิลเวอร์โอ๊คเนี่ยเขาเป็นต้นที่ลำต้นเล็กแล้วก็ชะลูดมากทีนี้เขาrequireที่ต้องมีค้ำยันอยู่ตลอดเวลาคือบางต้นเนี่ยอาจจะถอดออกหลังจาก1 ปี 2 ปีแต่ซิลเวอร์โอ๊คมันต้องใส่ตลอดเวลาเราก็เลยเหมือนใช้ความรู้ในเชิงโครงสร้างของเราแหละว่าทำยังไงดีแล้วก็ดีไซน์เป็นเสาเข้ามาที่เสาเนี่ยผมกะว่าจะให้เขาซ่อนอยู่ในผนังต้นไม้ที่เป็นไทรเกาหลีครับมันก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วก็ยื่นมาเป็นแค่เหมือนขาตัวยูที่มารับ
มันก็ทำให้เราก็ทำทาสีดำไปก็จะดูเข้ากับบ้านแล้วก็ดูเพลินๆก็ไม่เห็นครับเจ้าของก็แฮปปี้มากพี่ก็ว่าเวิร์กนะดูช่วยได้เยอะเลยแต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าปกติมันล็อกคอแค่นี้ก็พอไหมเนี่ยเพราะปกติเราเห็นต้องเหมือนเราต้องพยายามไปช่วยพยุงมันหน่อยนะครับอันนี้เราก็ปรึกษากับผู้รับเหมาต้นไม้ว่าเราควรจะล็อกคอสูงเท่าไหนหรือว่าล็อกพอมันเป็นวงแล้วเขาก็ต้องมีเหมือนไอ้เจ้าตัวเหมือนคล้ายๆเหล็กที่เขาแทงทะลุไปเพื่อให้เขาล็อกอยู่ทีนี้พอต้นไม้มันโตขึ้นเรื่อยๆมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไอ้เจ้าตัววงแหวนตัวนี้มันก็ต้องขยับตามขึ้นไปต้องเปลี่ยนตามใช่ครับโอเคเอาเป็นว่าเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะอยู่ไปได้แบบระดับไหนแต่ในเรื่องของความสวยงามอะไรเงี้ยเวิร์กเลยครับตอนนี้เราก็เดินกลับขึ้นมาบริเวณส่วนของ dining แล้วก็ pantry นะครับซึ่งตรงนี้เองก็อาจจะเห็นประตูทางเข้าบ้านหลักๆตรงนี้เนาะทีนี้ให้โจ๊กเล่าถึงเรื่องของอินทีเรียนิดนึงครับเนื่องจากที่นี่เป็นบ้านเก่านะครับแล้วก็อินทีเรียของในบ้านเก่าเนี่ยก็จะมียุคนึงที่เราใช้ไม้แดงกันเยอะเลยก็บ้านเก่าจะเป็นอย่างนั้นก็คือจะเป็นไม้สีแดงใช้ทั้งพื้นใช้ทั้งผนังทั้งเคาน์เตอร์ต่างๆเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้แดงหมดทางลูกค้าก็เลยบอกว่าเขาเห็นเยอะไปละไม้แดงเขาก็เลยบอกว่าขอmaterial ที่ดูคุมโทนหน่อยนะครับทีนี้เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นบ้านหลังนี้เนี่ยเราจะใช้สีแดงให้น้อยหน่อยนะเราจะคุมโทนด้วยสีขาวและดำทีนี้ขาวและดำเนี่ยเราก็จะทำให้มันดูแห้งแข็งจนไร้ชีวิตชีวาไม่ได้นะครับทีนี้เราก็จะมีหลายๆ material ที่มันยังเป็นโทนขาวดำแต่ว่ามันมี texture ที่ต่างกันมันมีความถี่ความละเอียดของลายที่มันต่างกันหรือแม้กระทั่งไม้เนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องความอบอุ่นเราก็จะใช้ไม้แต่ว่าจะมาย้อมสีให้เป็นสีเข้มขึ้นเพราะนั้นเนี่ยmaterialทุกตัวในนี้ถ้าเราเห็นมันก็จะไปด้วยกันหมดนะครับแต่ว่าในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเลยผนังก็แบบนึงตู้ก็แบบนึงโต๊ะก็แบบในพื้นก็แบบนึงแต่มันยังให้พยายามคุมโทนทีนี้ด้วยความเป็นขาวดำเนี่ยเราก็จะมีพวกlighting เข้ามาช่วย lighting เราก็จะใช้ไฟเช่นพวกไฟสตริปพวกโคมไฟหรือไฟเหลือบต่างๆนะครับเราก็เซตอุณหภูมิไว้ที่ 3,000K เป็นอุณหภูมิที่มีความวอร์มแต่ว่าไม่ได้วอร์มส้มจ๋ามากสีก็จะไม่สดนะครับก็จะทำให้มูดมันดูแบบนวลนิ่มๆไปนะครับซึ่งอย่างไอ้มูดเรื่องของไลติ้งเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดตอนกลางคืนนะใช่ครับเริ่มเย็นๆแล้วความรู้สึกคือจากโทนสีโดยรวมห้องที่ขาวดำอาจจะรู้สึกมันจืดๆหรือเปล่านะแต่พอได้แสงไลติ้งขึ้นมาก็ช่วยได้เยอะมันก็จะมีความเหมือนมีความวอร์มมีความเหลืองกว่านี้นะครับพี่ถามถึงเรื่องแนวของบ้านเดิมนิดนึงครับคือบ้านเดิมก็คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนบ้านข้างๆนี้ได้ใช่ไหมครับคล้ายๆครับลักษณะเดียวกันคือเป็นบ้านปูนทั่วไปมีหลังคาเป็นหลังคาธรรมดาอย่างนี้นะครับซึ่งบ้านเดิมก็จะข้อจำกัดเนี่ยคือฟลอร์ที่เขาไม่ได้สูงมากนะครับค่อนข้างจะเตี้ยเพราะบ้านก็ประมาณ20 ปีแล้วนะครับทีนี้แต่ว่า requirement คือเขาอยากได้บ้านที่มีความโปร่งมีแสงเข้าอยู่สบายเย็นสบายมันก็แอบขัดกันว่าจะทำยังไงให้ฟลอร์ที่มันเตี้ยอยู่แล้วก็ทำให้มันสูงขึ้นผมก็เลยเสนอเจ้าพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นส่วนต่อเติมขึ้นมาเพราะว่าเจ้าห้อง living ตรงนี้ครึ่งห้องนะครับจนถึงแนวที่เราเห็นแนวชั้นลอยคืออาคารเก่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคืออาคารใหม่เพราะว่าสเปซตรงนี้ที่ยาวไปถึง pantry ตรงนี้ครับมันจะเป็นจุดเชื่อมระหว่างอาคารเก่ากับอาคารใหม่ครับโต๊ะนี่ก็เห็นว่าเป็นโต๊ะยาวเหมือนกันแต่ว่ามันมีรอยต่ออยู่ใช่ครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราดีไซน์ว่ามันควรจะเป็นพื้นที่ที่มัน flexible มากๆนะครับเพื่อเป็นการรวมตัวกันในตอนเย็นแล้วก็กลางวันก็อาจจะมีสมาชิกแค่ 3-4 คนเราก็เลยคิดว่าเราเลือกใช้โต๊ะที่เขาสามารถที่จะขยายออกมาได้เวลาที่จำเป็นครับเวลาที่ญาติมากินข้าวก็10 คนรองรับได้สบายหรือว่าเพื่อนๆก็มักจะมากันก็มาปาร์ตี้กันตรงนี้ได้อันนี้ก็คือถ้าเกิดพับก็อาจจะได้ประมาณสัก6-8ใช่ขยายมาก็ได้10-12คนใช่ครับแต่ถ้าสมมติว่าช่วงเวลาที่ไม่ได้มีญาติจากบ้านอื่นมาเนี่ยจะนั่งตรงนี้ก็ยังได้เลยนะสมมติกินอาหารเช้าอะไรแบบนี้ใช่ครับตรงนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น pantry ย่อมเป็นครัวย่อมแล้วกันครับที่ตอนเช้าคุณแม่ก็สามารถที่จะมาทำอาหารแล้วก็ให้ลูกนั่งกินที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราดีไซน์ว่าเราอยากให้มันมีความ
เรียบร้อยได้ในเวลาที่เราต้องการเพราะนั้นตรงตู้ตรงนี้เราก็ดีไซน์ให้เขาเปิดมาแล้วเป็น pantry ข้างในนะครับนี่ก็ดันเข้าไปได้ครับในตรงนี้ก็สามารถที่จะทำอาหารเบาได้ปิ้งขนมปังได้มีฮูดดูดควันที่เราเตรียมไว้ให้นี่ก็มีเตาอบเตาอะไรพร้อมเลยใช่ครับแต่ในชีวิตจริงที่ยังไงตรงนี้มันเละอยู่แล้วเราจะมีเครื่องปรุงมีนั่นนี่เนี่ยถ้าเราเปิดไปเลยมันก็จะไม่สวยตลอดเวลานะครับเราอยากให้เขาดูเรียบร้อยแล้วก็แค่ปิดเจ้าบานนี้เข้ามาได้แต่ว่าบ้านนี้จริงๆก็คือมีครัวไทยอยู่ด้านหลังด้วยใช่ครับทั้งคุณแม่ทำอาหารด้วยแล้วก็มีแม่บ้านที่ทำอาหารทุกเย็นอยู่แล้วจริงจังกว่าตัวนี้ครับงั้นจากตรงนี้ให้โจ๊กพาไปดูส่วนอื่นต่อครับได้ครับจากแพนทรีตอนนี้เราเดินเข้ามาในห้องทำงานครับทำไมถึงเลือกวางห้องทำงานไว้ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็จริงๆไซส์เล็กๆใช่ครับจริงๆก็เขาไม่ได้ทำงานเป็นหลักที่บ้านนะครับก็อาจจะมีไว้ทำเอกสารเล่นคอมพิวเตอร์นิดหน่อยนะครับก็เลยไซส์เขาเลยแบบไม่ได้ต้องการใหญ่โตอะไรครับว่าจริงๆจุดที่เราประทับใจแล้วกันเกี่ยวกับห้องทำงานห้องนี้คือพื้นถ้าสังเกตว่าทั้งบ้านเนี่ยเราใช้แต่สีขาวดำเนาะแล้วพื้นอันนี้ทำไมมันออกแดงนิดนึงละอันนี้คือเมื่อกี้ที่บอกว่าบ้านเดิมเป็นพื้นไม้สีแดงใช่ก็คืออันนี้เลยป่ะก็คืออันนี้เลยเอาของเดิมมาเลยเราอยากจะให้เหมือนเขามีความเหมือนมันต้องมีความทรงจำอะไรกับบ้านเดิมบ้างนะครับนี้เราก็เลยเอาไม้เดิมเนี่ยมาเท่าที่จะใช้ได้มาใช้ในพื้นห้องนี้นะครับแล้วก็จะทำความสะอาดแล้วก็เราคงสีเดิมๆไว้เลยครับซึ่งอันนี้เจ้าของโอเคไหมครับหรือมีการบอกโจ๊กไหมบอกเจ้าของชอบคือเขาบอกผมบอกแล้วไงผมไม่เอาแล้วผมพอแล้วเพราะบ้านหลังเดิมเนี่ยเป็นบ้านที่เขาอยู่มาตั้งแต่เกิดจนมาถึงวันนี้ที่เขาจะสร้างบ้านหลังใหม่เราคิดว่าจริงๆก็มีสักนิดนึงนะเป็นเรื่องความทรงจำที่ดีครับแล้วก็ห้องนี้พี่สังเกตว่ามีการเจาะช่องเป็นแบบแนวนอนเล็กๆอยู่ครับก็จริงๆก็เจ้าของบ้านเขาก็มีรถหลายคันแล้วก็ชอบรถนะครับเราก็เลยแบบว่าอยากจะให้เขาได้เหมือนหันไปเห็นรถเขาบ้างหรือมีใครไปใครมาเขาก็จะพอเห็นบ้างครับแล้วก็ถ้าได้ดูโทนสีห้องนี้เนี่ยก็จะมีความแมนนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคุณผู้ชายที่ชอบทำงานในนี้นะครับเราก็เลยเหมือนดีไซน์ว่าจากตู้ข้างหลังพี่แก๊ปเนี่ยตอนแรกเราก็ดีไซน์ให้เป็นเหล็กจริงๆเลยนะครับเหล็กดิบๆเลยทีนี้ก็เราก็พบว่าเหล็กมันดิบแล้วพอมันเจอแอร์เจอความชื้นอะไรต่างๆสนิมมันเริ่มมามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการใช้งานจริงๆอันนี้ก็เป็นแผ่นผิวลามิเนตที่เป็นลายเหล็กนะครับตอนหลังเราก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ก็อันนี้ก็ในแง่ของการใช้งานก็จะดีขึ้นแสดงว่าตอนแรกก็คือกะให้เหล็กมันค่อยๆเป็นสนิมแหละใช่แต่ว่ามันดันไม่ได้เราคอนโทรลมันไม่ได้มันเลยสนิมหนักไปหน่อยแล้วก็พอเวลาจับอะไรครับมันก็จะเริ่มติดเริ่มละผงเผิงอะไรต่อให้เรามาเคลือบก็ยังไม่ค่อยเวิร์กอยู่ดีใช่ครับจากห้องทำงานครับตอนนี้โจก็จะพาขึ้นชั้น2แล้วนะครับซึ่งส่วนของบริเวณโถงบันไดตรงนี้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่งานดีไซน์น่าสนใจเลยอยากให้โจ๊กเล่าถึงเรื่องของ circulation นิดนึงมันไม่ใช่เป็นเฉพาะของบ้านหลังนี้นะมันเป็นการเชื่อมไปบ้านอีกหลังด้วยครับอย่างเจ้าตรงโถงบันไดเนี่ยครับก็จะเป็นโถงที่เราเตรียมไว้สำหรับเชื่อมไปที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่ตอนแรกโจ๊กมีเกิดว่าเดี๋ยวจะพามาดูนะใช่ครับทีนี้ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีความกว้างเป็นพิเศษนะครับอันนี้เราจงใจเตรียมไว้เพราะว่าอย่างถ้าเกิดคุณปู่คุณย่าจะต้องผ่านทางนี้เนี่ยเราก็จะเตรียมประตูบานใหญ่ไว้สำหรับวีลแชร์ที่สามารถที่จะเข็นแล้วออกไปได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็อีกอันนึงในของโถงนี้เนี่ยที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นเรื่องสกายไลท์ข้างบนนะครับดีไซน์ว่ามันจะเป็นไลติ้งได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในตอนกลางวันเนี่ยเจ้าผืนผ้าใบตัวนี้เหนือผืนผ้าใบครับมันจะเป็นเหมือนหลังคาใสที่จะได้รับแดดแล้วก็ช่วยกระจายแสงธรรมชาติจะเข้าตัวอาคารได้พอช่วงเย็นๆแสงเขาจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามูดมันก็จะอีกมูดหนึ่งหรือว่าบางฤดูจะเป็นสีส้มมันก็จะอีกมูดหนึ่งนะครับส่วนในตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะมีเตรียมไลติ้งไว้ข้างในด้วยก็เป็นเหมือนใช้เป็นไลติ้งได้ด้วยใช้เป็นสกายไลท์ได้ด้วยแล้วพี่สงสัยนิดนึงว่าถ้าเกิดโจ๊กบอกว่ามีการซ่อนไลติ้งไว้ด้วยอ่ะแล้วเราไม่เห็นเป็นแบบเงาของไลติ้งเส้นหลอดๆอะไรอย่างนี้หรอ
จริงๆการทำผ้าใบลักษณะนี้มันต้องมีดีไซน์ของเขาด้วยนะครับว่าเราจะไม่เอาไฟมาติดอยู่กับตัวผ้าเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ติดอยู่กับตัวผ้าเนี่ยมันก็จะเกิดขอบที่มันเห็นเป็นไฟเข้มตรงนั้นเราก็ต้องมีระยะที่เหมาะสมโดยการเทสเขาว่ามันต้องสูงไปเท่าไหร่20 เซน30 เซนหรือในเคสนี้เนี่ยเขาเดินไฟรอบละ20 เซนนะครับที่สูงออกมา20 เซนแล้วก็เดินไฟรอบๆทีนี้ด้วยความที่วงมันใหญ่มากตรงกลางมันก็เลยแสงมันยังไม่เท่ากันเขาก็ต้องมีการเหมือนมีดาวไลท์อีกตัวหนึ่งที่ส่องเข้ามาช่วยเกลี่ยตรงกลางเพื่อให้แสงเขาเนี่ยมันเท่ากันแล้วก็กระจายเท่ากันครับโอ้จริงๆแสดงว่าข้างในมันก็ซับซ้อนนิดนึงเหมือนกันนะมันก็ต้องมีแบบครับต้องมีการดีไซน์นิดหน่อยอีกปัญหาหนึ่งที่เวลาเราทำสกายไลท์ที่มีสกายไลท์แล้วก็มีแผ่นผ้าใบที่อยู่บนฝ้าเนี่ยครับแปลว่าเหมือนพี่กันนึกภาพว่าเหมือนสเปซซิ่งระหว่างฝ้าเพดานเนี่ยมันจะเป็นหลุมอากาศอยู่ที่มันก็จะอาจจะมีแมลงอะไรเข้ามาได้ใช่ไหมครับทีนี้เราก็ต้องทำการซีลรอบเนี่ยให้สนิทซึ่งในเคสนี้เราซีลสนิทแล้วแต่มันก็ยังมาซึ่งทีนี้ผมก็ไปมันก็อาจจะมาจากแบบรูเล็กๆน้อยๆหรือว่าไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเราเปิดไลติ้งปุ๊บมันล่อแมลงหรือเปล่ามันอาจจะมีรูอะไรที่มันเข้ามาได้หรือเปล่านะครับมันก็ซีลค่อนข้างลำบากทีนี้วิธีการแก้นะครับเหมือนว่าเราก็ควรจะเหมือนมีแผ่นใสอีกแผ่นหนึ่งที่อยู่ระหว่างสกายไลท์ผ้าใบเรากับสกายไลท์ข้างบนตรงนี้จะเป็นแผ่นใสที่ไว้ถ้ามันมาจากหลังคาแมลงก็อยู่แผ่นบนนี้แล้วด้วยความที่เจ้าผืนผ้าใบตัวนี้มันเกลี่ยแสงอยู่แล้วมันก็จะไม่เห็นเจ้าแมลงข้างบนก็เป็นเหมือนอีกชั้นหนึ่งในการที่จะป้องกันได้นะครับครับแล้วก็ในส่วนของโถงบันไดเองเนี่ยฮะจะเห็นว่าวัสดุเลือกเป็นไม้นะครับบันไดนี้เป็นทางสัญจรที่เราต้องเดินขึ้นทุกวันอยู่แล้วนะครับเราต้องการผิวสัมผัสที่เขาซอฟต์นิดนึงนะครับเราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นไม้นะครับหรือว่ากระทั่งมือจับกับที่เท้าเหยียบได้ครับก็มีความอุ่นมีความซอฟต์เหมือนว่าข้างล่างก็จะเป็นพื้นกระเบื้องชั้น2ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจริงๆเป็นกระเบื้องยางลายไม้นะครับก็จะให้มูดมันเป็นแยกกันระหว่างชั้น1กับชั้น2ครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปชั้น2กันครับขึ้นมาชั้น2นะครับพื้นที่แรกที่เราเจอตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งๆแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบฟิล family area แบบนี้ป่ะฮะใช่ครับตอนที่เราแพลนไว้ครั้งแรกครับก็จะเป็น family area ที่เดี๋ยวจะมีโซฟามีโต๊ะมีอะไรแล้วก็มีทีวีที่สามารถที่จะขึ้นมาใช้ family area ชั้น2ได้ครับแต่เนื่องจากตอนนี้ลูกสาวยังเล็กก็ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นพื้นที่เหมือนเป็น play area ของลูกสาวนะครับถ้าเกิดวันอื่นที่พี่แก๊ปมาก็จะเห็นว่ามีเสื่ออะไรต่างๆเสื่อมีที่วาดรูปมีตุ๊กตาครับก็จะมีสีสันมากครั้งนี้แล้วก็เหมือนลูกสาวเขาก็จะเป็นที่เล่นประจำทุกๆวันครับครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเชื่อมโยงกับตัว Double Room นี่นะครับมองลงไปเห็นคนที่อยู่ชั้นล่างได้ใช่ครับทีนี้บนชั้น2เนี่ยมีกี่ห้องนอนยังไงบ้างฮะชั้น2เนี่ยประกอบไปด้วย3ห้องนอนนะครับเราเดินจากไปคอริดอร์ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยสุดทางเลยก็คือจะเป็นห้องนอนมาสเตอร์ครับถ้าเกิดเราเห็นจากอาคารภายนอกเนี่ยก็จะเป็นก้อนสีดำใหญ่ๆอยู่ทางซ้ายนะครับห้องนี้เนี่ยมีความพิเศษในเชิงที่จะได้ฝ้าสูงแล้วก็อีก2ห้องก็จะเป็นห้องลูกในอนาคตครับว่าปัจจุบันเป็นห้องลูกสาวคนหนึ่งละแล้วก็อาจจะมีห้องสำรองไว้อีกห้องหนึ่งครับจากที่ได้ดูบ้านแล้วอยากให้โจ๊กแชร์มุมมองหลังจากที่ได้ดีไซน์บ้านหลังนี้นิดนึงครับจริงๆอย่างบ้านหลังนี้เนี่ยที่ผมว่า success ที่สุดเลยนะครับผมว่ามันคือเหมือนว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในคือมีวันหนึ่งที่ผมมาทานข้าวกับเจ้าของบ้านก็เราก็ได้คุยกันไงเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาชอบสเปซตรงห้องนั่งเล่นที่มันเชื่อมต่อไปกับที่ทานข้าวที่โรงแพนทรีตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่กับทุกคนในครอบครัวได้ลูกก็เล่นตรงที่พื้นตรงข้างหน้านั้นพ่อแม่ก็นั่งกินข้าวนั่งทำงานนั่งอะไรกันได้หมดเลยแล้วก็เป็นเหมือนจุดศูนย์รวมของครอบครัวมันก็ได้ใช้ประโยชน์จริงๆในส่วนที่เราต่อขยายออกมาผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ถ้าเราเป็นสถาปนิกเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสักเซสมากๆในการที่จะทำให้เขามีความสุขกับบ้านของเขานะครับครับแล้วมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามัน
อาจจะต้องการแบบการปรับปรุงหรือมีจุดที่อาจจะอยากแชร์เพื่อเป็นมุมมองให้กับคนที่กำลังทำบ้านครับก็น่าจะเป็นเรื่องความร้อนนะครับของประเทศไทยตรงนี้แหละว่าการที่เราทำอาคารสีดำการที่เราทำช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับแน่นอนมันตามมาด้วยเรื่องของแดดเรื่องของความร้อนต่างๆครับทีนี้ถามว่าเราทำได้ไหมถ้าเราชอบแบบนี้ผมว่าเราทำได้แต่ว่าต้องใช้เทคโนโลยีหรือใช้การออกแบบเข้าไปช่วยไม่ว่าจะในเรื่องของการมีอินซูเลชันเพิ่มเติมหรือการใช้กระจกที่มีแอร์แกปอยู่ตรงกลางหรือวิธีอื่นๆนะครับในการที่จะลดความร้อนในการทำตัวอาคารครับอันนั้นก็แนวคิดแบบหนึ่งหรือว่าอย่างพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการออกแบบชายคาที่ยื่นออกไปเพื่อกันแดดครั้งนี้ก็ลดความร้อนได้เหมือนกันทีนี้ผมว่าการออกแบบมันก็สมัยนี้แล้วมันไม่ได้มีถูกมีผิดว่าคุณต้องมีชายคาทุกบ้านหรือว่าคุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้เลยครับผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการหรืองานดีไซน์หรือความตั้งใจหรือโจทย์มากกว่าครับเพราะจริงๆเวลาเราพูดกันเรื่องงานดีไซน์หลายๆคนก็เห็นบ้านโมเดิร์นเป็นกล่องแบบนี้นะอยากได้กระจกแผงใหญ่ๆเงี้ยแต่ก็ต้องคิดถึงสิ่งที่ตามมาเรื่องของความร้อนที่จะเกิดขึ้นใช่ครับมี2อย่างหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าผมรับได้ถ้าแลกกับความสุขที่ผมได้เสพเรื่องของงานดีไซน์แต่มันก็จะดียิ่งกว่าถ้าสมมติอย่างที่โจ๊กบอกใช้เทคโนโลยีบางอย่างหรือว่างานดีไซน์บางจุดที่มันอาจจะเป็นเทคนิคที่เข้าไปช่วยทำให้มันจัดการเรื่องนี้ได้นะถ้าบางคนอาจจะแบบเราอาจจะไม่โอเคกับการมีชายคายื่นไปฟอร์มมันจะเสียหรือเปล่าอะไรแบบนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องบาลานซ์เองนะว่าเราโอเคกับตรงไหนมากน้อยกว่า